สวัสดีครับคุณอยู่กับเฮียแอมช้อปปิ้งทุกคนอาจจะสงสัยว่าอีเจ้ากล่องนี้คืออะไรอะตาลมันคือตู้เสื้อผ้ากึ่งตู้เสื้อผ้าแต่ที่เราไปช้อปปิ้งที่อีเกียกันเมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะแล้วเราก็ขนมาเรียบร้อยเตรียมตัวที่จะประกอบร่างก็เป็นตู้จัดห้องของเรายังขาดตู้แขวนเสื้อผ้างั้นเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นสภาพไหนแล้วก็ต่อยากต่อง่ายจะต่อสำเร็จหรือเปล่าครับผมนี่รูปร่างหน้าตาของในกล่องก็จะประมาณนี้ก็เนี่ยครับสิ่งแรกที่จะเจอก็คือคู่มือการประกอบซึ่งข้างในก็เป็นมีหลากหลายภาษามากเลยแต่ไม่ยักจะมีภาษาไทยข้อมูลต่อไปก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่แถมมาให้ในแพ็กเกจพวกนี้ก็จะมีน็อตมีสกรูอะไรพวกนี้มาให้อย่างรูปแล้วก็มีขั้นตอนการประกอบเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วมีที่แขวนเสื้อด้วยแล้วก็มีที่วางเก่งกระเป๋าก็ได้นะเทปลาออกสไตล์ญี่ปุ่นกึ่งตู้เสื้อผ้าเนาะอันนี้ก็ราคาโอเคค่ะ 4,000 กว่าบาทก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ประกอบง่ายไหมง่ายสำหรับตาลนะไม่ต้องทำอะไรเลยใช้คุณแพทอย่างเดียวเจ๋งแล้วล่ะโอเคแค่นี้นะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะพาไปช้อปปิ้งอะไรอีกแต่ขอบอกว่ามีแน่นอนโอเคบ๊ายบาย